งานแรกในชีวิตเจอแอปเปิลเป็นรุ่นพี่ในวงการ อะไรเรื่องนี้ก็คือแอปเปิลไม่รู้เลยว่ามุกกับนิชาเวลาอยู่กัน2 คนแอบกูมึงกันมาตลอดมึงอย่างนี้แต่พอแอปมันมันงงี้ตอนนี้นิชาข้างรักมากเลยนะมันข้างขึ้นมากมันจะมีความแบบชื่นชมภูมิใจปลื้มปริ่ม ก็อาจจะเป็นก็จะเผลอชมออกมาก็จะเผลอชมออกมาเมาส์วันละนิดนะคะวันนี้อยู่กับแก๊งเพื่อนสนิทของมุกอีกแก๊งนึงค่ะ Power Pup Man ค่ะตัว M ค่ะมุกวรนิดค่ะตัว A ค่ะแอปเปิลค่ะตัว N ค่ะนิชาค่ะ เราแนะนำเหมือนแบบวงแบบบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปเลยอะเราไม่ใช่ Power Pup Girl แต่เราคือ Power Pup Man M A N ก็เป็นตัวย่อมุกแอปนิชาพวกเราเริ่มรู้จักกันได้ยังไงนี่เป็นคนกลางตอนแรกรู้จักมุกก่อนเพราะว่ามุกเป็นน้องของเมฆแต่กลายเป็นเพื่อนมุกแล้วส่วนนิชาเนี่ยไปเดินแบบด้วยกันงานเดียวกันงานแรกในชีวิตเจอแอปเปิลเป็นรุ่นพี่ในวงการหล่อโอ้ยรุ่นพี่ในวงการนิชาเป็นรุ่นพี่ในวงการดาวเอกแนะนำทุกอย่างอยู่วงการต้องวางตัวแบบนี้นะเอาเราทำไมถึงได้ไปเรียนมัธยมด้วยกันอะก็เนี่ยแหละเข้ามางานแรกแล้วตอนนั้นยังไม่ย้ายมากรุงเทพใช่ปะแล้วพอจะมูฟมาก็เลยถามว่าแอปเข้าโรงเรียนไหนดีที่ไหนพี่แอปพี่แอปเข้าที่ไหนดีคะแบบที่ไหนทุกคนก็เคยเรียกพี่แอปทั้งนั้นแหละทุกคนก็เคยเรียกพี่แอปทั้งนั้นแหละต่อแบบที่ไหนจะรับกลางคันได้บ้างแบบคุยกับโรงเรียนไหนได้บ้างแอปก็เลยแนะนำมาแล้วก็ไปเข้าที่เดียวกันก็ไปเรียนเป็นห้องเดียวกันเลยป่ะว่าเป็นห้องเดียวกันด้วยใช่ต้องห้องเดียวกับแอปเปิลเพราะว่าไม่มีเพื่อนกูไม่มีเพื่อนขอรูปมาอินเสิร์ตหน่อยนะตรึงโอ้ยสมัยเรียนใสๆหลังจากนั้นก็ค่อยพามารู้จักกันใช่พอนิชาแบบมาอยู่ห้องเดียวกันแล้วมุกก็ทักมาบอกว่าเฮ้ยเพื่อนคนนี้แบบน่ารักอยากรู้จักคุยจำไม่ได้เลยอ่ะจำได้ว่ามุกชมนิชาแล้วบอกว่าอยากรู้จักตอนนั้นมุกอยู่อีกโรงเรียนนึงจนมุกบอกว่าอยากย้ายมาอยู่โรงเรียนเดียวกันเราก็คือรู้จักกันตั้งแต่นั้นน่ะอายุ17ประมาณ10 ปีเกือบ10 ปีแต่ว่าแต่ละคนก็ได้ดิบได้ดีเห็นไหมจากวันนั้นพวกเราไม่มีอะไรกันเลยอยู่ชูมือกันอย่างนี้เย้ที่เรายังอยู่ในวงการพวกเราคุยกันอะสรรพนามของพวกเราอะจะค่อนข้างงงนิดนึงเพราะว่าเราเรียกเจ้าข้าด้วยความที่อายุอะไม่เท่ากันแล้วเขาไม่อยากใช้คำว่ากูมึงเพราะเขาแบบเป็นคนเรียบร้อยก็จะร้อยมากไม่อยากจะกูมึงเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องหาสรรพนามที่มันใช้ได้กันอุ้ยเนี่ยบอกว่านิชาโชว์ได้นะแต่ไม่ต้องโชว์ขนาดนี้ก็ได้ไม่โชว์ค่ะก็หยิบขึ้นมากลัวสัญญาณไม่ได้ค่ะตั้งเสาให้เราชอบมากก็คือเพราะว่าเราแบบลดช่องโหว่ของการเป็นพี่เป็นน้องกันก็เลยเป็นแบบที่ผ่านมา2 คนนี้เรียกแอปว่าพี่แอปอะไรเงี้ยตลอดแต่พอนิชามาอยู่ห้องเดียวกันมันต้องเป็นเพื่อนกันแล้วมันเป็นเพื่อนกันแล้วมุกเป็นน้องอยู่แต่อายุเท่านิชาอะไรเงี้ยมันสับสนก็เลยต้องมีบัญญัติคำว่าข้ากับเจ้าขึ้นมาแต่เรื่องนี้ก็คือแอปเปิลไม่รู้เลยว่ามุกกับนิชาเวลาอยู่กัน2 คนแอบกูมึงกันมาตลอดมึงอย่างนี้แต่พอแอปมันงงี้แล้วทีเนี้ยมันมีวันหนึ่งมันเรื่องซีเรียสปะแล้วมันหลุดแล้วมันกระทันหันมากเหรอมึงเอาไงวะนิชาอะไรอย่างเงี้ยในกรุ๊ปแล้วแอปเปิลก็บอกว่าคุยกูมึงกันตั้งแต่เมื่อไหร่หรอไว้ใส่มากโป๊ะมากแบบโป๊ะโอเคต้องจูนหน่อยอยู่กับแอปต้องห้ามหลุดออกมาแล้วใครสักคนเนี่ยก็โทรมาบอกอธิบายให้ฟังว่าคือพูดกูมึงกันตั้งนานแล้วแต่ว่าเกรงใจแอปเปิลก็เลยแบบพูดข้ากับเจ้าคือต้องอธิบายขนาดนี้เลยอะไรเงี้ยคือแอปเปิลมันแบบมันไม่อยากพูดคำหยาบไงเราก็เข้าใจเพื่อนไทป์ละนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่เราช่วงตอนนั้นที่ยังเด็กๆอยู่แอปจะแบบไม่ได้เลยใช่ไม่ได้เลยอยู่โรงเรียนด้วยกันก็คือไม่หลุดออกมาเลยแล้วเวลาเราพูดเราจะรู้สึกว่าเราดูแย่เราผิดมากทุกวันนี้ก็ยังเป็นข้ากับเจ้าอยู่เหมือนเดิมใช่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะไม่มีการเปลี่ยนจากตอนนั้นแต่มุกกับนิชาก็คือมีแซบไปเรื่อยแอบแซบแล้วก็มีแมทไปดูหนังธีมชุดนอนที่2 คนนี้ไม่ชุดนอนก็คือนัดกันไปดูหนังนัดธีมนัดธีมวันนี้ใส่ธีมชุดนอนกันไหมจะได้ถ่ายรูปกันน่ารักอะไร
เราก็เตรียมตัวเอาชุดนอนจริง ๆ ที่ใส่นอน เอ็มพอเทียนะทุกคน กะว่ากลับบ้านแล้วนอนเลยอะไรเงี้ย เออ ก็ใส่ชุดนอนไม่แต่งหน้า ผมก็ไปแบบไม่ได้ทำผม เพื่อนเราซื่อสัตย์ ก็ นะจริง พอเดินไปเจอสองคนนี้ปุ๊บมันไม่ใช่ชุดนอนอ่ะ ผมกางเกงวอร์ม นี่ เอ เก่งมาก อ แล้วนี่คือขี้แตะชุดนอนแบบ ไม่ สภาพ นอน แบ จ บ ริง ชุดนอนเป็นลาย พร้อมนอนอะ ลายแบบแนวยาวอย่างเงี้ยแต่พวกเราคือใส่ ๆ เป็นพาจามัสอะเอชุ อ ดวอร์มสีเทาแล้วก็มีแต่งหน้านิด ก็เลยกลายเป็นผู้หญิงที่เหมือนใส่ชุดนอนไปดูหนังทีเดียว ๆคนเดียว เออ ตอนนี้นิชาข้างรักมากเลยนะ รู้ได้ไง รู้ได้ไง โอ้โห จริงๆก่อนมานิชามันก็จะแบบไม่ได้แบบอะไรมาก แต่พอช่วงหลังๆเนี่ยมันข้างขึ้นมาก มันจะมีความแบบชื่นชม ภูมิใจปลื้มปริ่มเยินยอคนอ่ะ จะไปอยู่ ตรง ที่เขาหม นั้ ด น เลย เล่าหน่อยสิว่ามันไงหรอ ก็อาจจะเป็น ก็จะเผลอชมออกมา ก็จะเผลอชมออกมา มันเป็นความรู้สึกดีๆไง ที่เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะแบบเอาออกมาให้เพื่อนๆเห็น แล้วมันก็แบบอัดอั้นเก็บไว้ไม่อยู่มันก็ต้องแบบ แต่เอาจริง เอาอ นะ อกมามั มันดูมีความสุขมากนะตอนเนี้ย ใช่ แบบ ใช่ มันดูมีความสุขขึ้นเนาะ ใช่หน้าตาก็แบบ สวย อ่ะสวยค่ะ สวยอยู่แล้วค่ะ จะบอกว่าเราได้ดูรายการหนึ่งที่พี่อเล็กอะไปอาหารกับอเล็กใช่ปะ อาหารอะไร แล้วว่าเราโบไปด้วยใช่ปะ ไปเป็นกขคเขานี่ สงสารสงสารนิชาดูหน้านิชาคนนั้นเขาก็ข้างรักอยู่ไง เข้าใจแหละ ความรู้สึกคนอ่ะเนาะ เออ เข้าใจแหละ แต่แบบพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าหนูไปนั่งข้างๆก็ได้ ไม่นิชานั่งนี่แหละ เราจะได้ถ่ายกันง่าย เออ ๆ สรุป ก็มี หลายช็อตมาก ข้ามไปเลย อ่ะเหมือนจะเอาให้เรานะอ่ะข้ามไปเข้าใจได้ค่ะ ให้พี่เขากระชุ่มกระชวยบ้าง ใช่ เขาโสดมานาน ก็เข้าใจเหมือนเวลาพวกเราแบบนั่งรถกับพี่โตโน่นั่นแหละจำได้ไหมเนี่ย จำไม่ได้ เฮ้ยเห็นไหมพี่โตโน่น่ารักมากแบบเวลามุกแบบไปไหนอะไรอย่างเงี้ยบางทีเจอกับนิชาก่อนแล้วไปไหนเขาก็จะไปส่งขอไปส่งให้ เอาไว้ไปส่ง เห็นไหม น่ารักไหมล่ะ แหมหวั่นไส้จริง เรามาลองด้วยกันในฐานะที่แบบทางนิชาและมุกอะรู้จักอเล็กลองโทรหา ได้นะ แต่ไม่รู้อยู่กับใครนะ เอ้ยเราจะโทรหาพี่อเล็กกันนะคะ คุณพ่อของมุกเรียกว่าคุณพ่อ เปิดลำโพง อุ้ยพี่เล็กอุ้ยเดี๋ยวโทรกลับโอเคค่ะเหมือนอยู่ในโรงหนังเดี๋ยวโทรกลับนะไม่เป็นไรปล่อยเขาไปปล่อยเขา อุ๊ย ไปโอ้ยไม่เห็นหรอกรูปหน้าจอไม่เห็น หลังจอก็มี มีคนถามมาเยอะเรื่องวิธีการจัดการกับคอมเมนต์ที่ไม่ดีในฐานะที่พวกเราก็อยู่ในวงการกันมานานพอสมควร เราโตแล้วเราพูดอะไรต่าง แต่เมื่อกี้จะดูไม่จริงจังเพราะเมื่อกี้อะไร ไอ้เกิร์ลท็อกตรงนี้นี่คือคนที่แบบอยากได้คือนิชานะแบบมาพูดอะไรที่มันแบบเป็นสาระแบบผู้หญิงนั่ง ก็ คุย เส กัน นอว่าแบบช่วยกันคิดไหมแบบอันไหนที่มันเป็นสาระให้คนดูได้อะไรเงี้ยแอปก็เลยเสนอเรื่องนี้มา ใช่เพราะว่าเป็นสิ่งที่แบบเรา3คนพบเจอมาตลอดแบบช่วงระยะเวลา ตลอดช่วงชีวิต อยู่ใน จริ ว ง งการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามุกหนักๆมุกจะโดนโซเชียลฮาร์สเมนต์อะไรอย่างเงี้ยช่วงที่เล่นละครเมียน้อยแต่รู้สึกว่าจะมีคอมเมนต์อะไรที่ไม่ค่อยเวิร์กบางคนแบบดูละครแล้วก็เข้าใจอะไรแบบผิดบางมันก็มีบางคนที่เข้าใจว่าเราจะเป็นเหมือนในละครหรือว่า เราจะรับเป็นเมียน้อยไหมหรือเราจะรับงานอะไรไหมบางคนจะบอกว่าแบบขอจุดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือมีการเอารูปเราไปใช้ทำอะไรส่วนใหญ่พวกนี้ทาง Twitter มีการแบบฮาร์สเมนต์กันหนักๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คือตอนแรกๆที่เด็กๆจริงๆรับไม่ได้จริงๆนะคือรู้สึกแบบมันอ่อนแอกับเรื่องพวกเนี้ยทำให้เรากลัวเวลาเราออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่วิธีรับมือเหรอตอนแรกก็แบบก็นั่งเสียใจแล้วกลัวไปเองแล้วก็แบบมันเพิ่งเข้าวงการอะแต่ว่าพอหลังจากนั้นมาเราก็สตรองมากขึ้นเพราะเราก็เจอบ่อยขึ้นแต่หลังจากนั้นก็เริ่มมีการไปแจ้งความไปอะไรมากขึ้นแล้วทุกอย่างเรื่องพวกนี้ก็จะน้อยลงเพราะว่าเขาเห็นว่าเราได้ออกมาสู้แล้วไงเขาก็จะไม่ค่อยกล้า เขาจะทำอะไรก็ได้ ใช่
นี่ คนอื่น นี่ก็เจอเหมือนกันตอนช่วงเล่นแบบคลับไฟเดย์อะไรเงี้ย อ๋อบ ทน้องมะนาว บท ตอน น้อ นั้ ง น แบบชุดนักศึกษาเซ็กซี่อะไรอย่างงี้ ใช่แล้วก็มันก็จะมีแบบซีนที่เป็นคนพูดถึงตลอด เป็นซีนที่จะสอนพระเอกแบบว่าเขาไม่เคยเล่นเลิฟซีนมาก่อนในเรื่อง มันเป็นละครซ้อนละครอะไรเงี้ย แล้วเราก็บอกเดี๋ยวพี่สอนให้แล้วเราก็ได้เกินเลยนู่นนี่นั่น แล้วช่วงนั้นตอนนั้นเราก็ยังไม่เคยเจอแบบสิ่งเหล่านี้แบบคนที่ส่งภาพลับของเขามาให้ พวกภาพลับนี่แบบมัน คือแบบมันไม่ได้ หรอ เออ แปลกมาก นี่คือแบบส่งมาเยอะมากแบบจนแบบจิตตกอะตอนที่ซีนนั้นที่แรงที่สุดในเรื่องอะจะออกอากาศอะเราไม่ดูแล้วเราก็นั่งร้องไห้วันนั้น ใช่ แล้วคนก็แท็กมาเต็มแล้วรุ่นพี่แบบหลายๆ คนที่เขาดูอะเขาก็แบบตื่นเต้นกับสิ่งที่แบบเราได้รับบทนี้มันพลิกบทบาทมากเลยนะ ใช่คือคนอื่นอะหวังดีบอก เออ ว่า เขา เขา ชื่น แซ่บมาก เขาชื่นชมนี้แต่กลายเป็นเราจิตตกอะเราแบบ กลัวไปแล้ว กลัวแล้วร้องไห้แล้วเวลาคนบอกว่าเฮ้ยเราเคยดูเธอในเรื่อง ในบท นี้ นี้ แล้วเราจะรู้สึกลบกับคนนั้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้แบบไม่แล้วนะ ใช่ตอนนี้ไม่แล้ว แค่แบบตอนนั้นมันเหมือนจี้ใจบางจุดที่เรารู้สึกเราไม่เซฟ แล้วเราแบบมีวิธีการแก้ยังไง ตอนนั้นออกมายังไง โอ้โหตอนนั้นต้องพบแพทย์ ต้องพบแพทย์เลยเพราะว่าแบบ ใช่ กลายเป็นว่าเราคิดลบกับมนุษย์แบบเพศชายแบบ ไปเย ห อะ ลายๆคน เลย ไปแล้วเวลาเขามาทักบางทีเขามาทักด้วย energy positive นะแบบไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้น แต่ กับ เรา เรา กลัวไปเลย แต่เรากลัวไปแล้วแล้วก็ไปไหนก็จะระแวง เพราะว่านี่เคยแบบโดนโรคจิตตาม เดินข้างถนนโดนโรคจิตตีก้นอะไรเงี้ย ตั้งแต่เด็กแล้วอะตั้งแต่ เออ มัธยมอะที่มันเป็นเพื่อนแอปแล้วอะม .6 ตอนนั้นอะ อืม ก็มีคนตาม ใช่ก็คือกลายเป็นตอนนั้นคือแบบกลัวทุกอย่างแบบไม่กล้าไปไหนแบบคนเยอะๆออกจากบ้านหรืออะไรเงี้ยก็พอไปพบแพทย์แล้วก็รู้สึกแบบสภาพจิตใจก็ดีขึ้น แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ต้องไปหาคุณหมอแล้ว เพราะว่าเรารับมือกับสิ่งต่างๆ ได้ ได้แล้ว แล้ว แล้วก็มีวิธีจัดแบบความคิดตัวเองแบบใหม่แล้วกลายเป็น new apple แล้วของนิชามีแบบคอมเมนต์แบบแย่ๆอะไรอย่างงี้บ้างปะ คือตอนเนี้ยอาจจะมีก็ได้ แต่เรา แต่ ไม่ ไม่ รู้ รู้ แต่ว่าเวลามีอ่ะ แต่ว่าเว ที่ ลา เราเห็นอะ เวลามีเนี่ยมันคือช่วงประมาณตอนเล่น3ใบไม่เถาคือช่วงประมาณนั้นเพิ่งเข้าวงการมาได้ประมาณแบบนิดนึงอ่ะก้าวขาเข้ามาอะไรเงี้ยมันยังไม่ได้เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิต แบบนี้ ในรูปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยที่จะต้องเจอทั้งข่าวเจอทั้งคอมเมนต์เจอทั้งคำวิจารณ์ต่างๆอะอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นมันก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะเนาะมันก็เลยแบบอ่านทุกอย่างเลย เราก็คิดว่ามันอาจจะแบบฟีดแบ็กละครเป็นยังไงเราก็อยากจะรู้แต่พอเราเข้าไปแค่ละครแค่นั้นแหละ มันเรื่องอื่นแบบพรึบบ างทีมันจะมีเหลืองนั่นเหลืองนี่ คือตอนนั้นแบบเฟลไปเลยอะปกติก็คือรู้ตัวอยู่แล้วว่าเป็นคนไม่ได้มีพรสวรรค์ในการแสดงอะคือไม่ได้หมายถึงว่ามาปุ๊บโอ้โหฉันจับพัดจับผูเล่นได้เลยอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้สมาธิแล้วยากกว่าคนอื่นอยู่แล้ว แต่ตอนนั้นเหมือนแบบไปอ่านพวกนี้เยอะๆอะกลายเป็นว่ายิ่งกดดันตัวเอง งานก็ยิ่งแย่เล่นอะไรไม่ได้เลยตอนนั้นแบบพี่ชายชาติโยโดมเป็นผู้กำกับก็คือเครียดไปด้วยมากๆอะไรเงี้ยแต่พอวันนั้นน่ะได้คุยกับผู้ช่วยผู้กำกับคนนึงชื่อพี่ก๊อฟเขาอยู่หน้ากองอะเขาก็จะเห็นว่าเราสติไม่อยู่กับตัวอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาพูดว่ามิชามานี่เดี๋ยวจะสอนว่าแบบพี่ๆนักแสดงคนอื่นเขาก็เคยเจออย่างนี้มาแล้วแต่หนูต้องทำตัวเองเหมือนเป็นเครื่องกรองน้ำด้วยหนูจะเทคทุกอย่างไม่ได้คือโอเคให้ทำความเข้าใจสมัยซะว่าพวกเขามีสิทธิ์พิมพ์แต่งั้นเราก็ต้องฉลาดที่จะเทคมันเหมือนกันสมมติเขาบอกว่านิชาเสียงโมโนโทนมากเลยอ่ะแบบไม่น่าเป็นนางเอกได้สิ่งนี้เป็นประโยชน์นะมันคือฟีดแบ็กจากคนดูเพราะฉะนั้นหนูต้องขอบคุณเขาที่เขาพิมพ์แบบนี้ออกมาซึ่งมันพูดง่ายแต่มันทำยากนะเว้ยคือข้าไม่ได้ทำได้ภายในแบบแป๊บเดียวแล้วเข้าใจเลยนี่ฝึกจิตตัวเองรู้ปะคือเวลาบอกใครทุกคนก็จะงงๆเนี่ยคือเป็นคนคุยกับตัวเองเยอะมากตั้งแต่นั้นมาคือแบบโอเคตอนนี้โกรธเพราะอะไรโกรธเพราะคอมเมนต์นี้มันให้ประโยชน์อะไรกับเราไหมถ้าไม่ให้ช่างมันเหมือนนั่งสมาธิเลยอะคือตามความรู้สึกความคิดตัวเองให้ทันแล้วอะไรที่มันเป็นขยะก็เอาออกไปให้เร็วที่สุดจริงๆอยากให้เห็นใจแบบคนเป็นนักแสดงด้วยนะบางทีมันอ่านนะไม่ใช่ว่าคอมเมนต์อะไรแล้วเราไม่เห็นบางทีเราอ่ะก็เห็นเวลามันเป็นชื่อเราอะเนาะ ใช่บางทีเราต้องการรู้ฟีดแบ็กอะว่า บางทีเราก็เข้าไปเสิร์ชแล้วก็อุ้ยอะไร บางเรื่องมันรับได้แต่บางเรื่องมันเป็นสิ่งที่แบบทำร้ายจิตใจมากๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับงานเราเลยบางเรื่องเราโดนเรื่องส่วนตัวคนนี้จะโดนเรื่องส่วนตัวเยอะ เราเข้าใจได้นะมันเป็นสาธารณะโซเชียลแต่ว่าแบบต้องยั้งคิดนิดนึงตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมอนันตลานะคะสยาม
ของกินอร่อยเช่นเคย ที่ประจำเราแล้วแหละในการถ่ายวีล็อกอะ สวยมาก วันนี้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆดีใจจังได้เจออะถ้าไม่ทำงานคงไม่เจอใช่ไหม ไม่ ต้องเจอบ้าง ถ้าเจอบ้างก็คือขอคิวเนี่ยแหละ จริง เนอะพวกเรา ใช่ ได้ เดี๋ยวรอละคร2 เรื่องปิด งั้นไหนๆก็ฝากผลงานกันเลย ตอนนี้นะคะก็มีซีรีส์ที่กำลังจะเปิดกล้องแล้วก็มีที่ออนแอร์อยู่นะคะ ทางช่องวันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากโซเชียลมีเดียละกัน อินสตาแกรม ยูทูบจะทำบ้างไหมจะทำอีกไหม อาจจะต้องทำแหละ แต่ว่า แปลก แต่ว่าไม่รับปากว่าจะแบบลงคลิปบ่อยหรือเปล่า คือปกติลงอยู่แล้ว แต่ว่าลงตามอารมณ์แบบ 2-3 เดือนลงครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย จ้าก็ฝาก ฝากไป subscribe ก่อนนะคะ ฝากไปติดตาม เป็น Apple เหมือนกันหมดเลย แอปเปิลและพิศราหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ ของนิชาก็มีละครนะคะ ปีนี้จะมีเรื่องสาบซ่อนรักกับสะใภ้สายสตรอง เล่นกับนุ้งกระทิงกับนุ้งพลอะไรเงี้ย ก็ฝากติดตามด้วยทางช่อง 3 โอเค แล้วนอกนั้นก็ ฝากด้วย โซเชียลมีเดียใดๆ จะมี นิช ลุ้นว่าจะได้มีวีล็อกไหม อยากทำมาก ก็ รับโทรศัพท์ก่อน รับโทรศัพท์เพื่อนก่อนทำวีล็อก หาเวลาให้เพื่อนด้วย อยากทำมากแต่เดี๋ยวรอแบบเคลียร์ละครที่แบบเต็มวันนี้ให้หมดก่อน วันนี้มาวันนิดก็จะประมาณนี้นะคะ ดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆนะคะ ค่ะ ต้องรีบมองหน้าเลยนะไอ้นิชาเนี่ยเพราะว่านิชามันยุ่งสุด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนี้นะคะ ใครอยากเห็นคอนเทนต์อะไรเห็นพวกเราทำอะไรอีกก็สามารถบอกมาได้ มีแผนไปเที่ยวไหนก็ชวนมุกวานิชไปด้วยได้เราก็เอาช่องเราไปถ่ายด้วยขำๆโอเคขอบคุณค่ะทุกคนบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย มา